ชิมได้เหนียวมากเหนียวมากคือว่ากินไข่ขนาดนี้ไม่มีประโยชน์ดีเป็นไงเปรี้ยวป่ะ ไม่เปรี้ยวแต่เค็มไม่หวานเค็ม เห็นโด่งๆใช่ไหมเปรี้ยวป่ะนะอย่าให้เปรี้ยวมากเปรี้ยวป่ะ นี่นะ ฮะ มันไม่เปรี้ยวหรอกแต่มันเค็มแม่ลองชิมดิจ้ะ เค็มอะไรมึงก็ว่าเค็มเค็ม ก็มันเค็มอ่ะ พอแล้วมีกระทูเค็มมีกระทูนึ่ง